สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้คลิปนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ F-16XL ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ปรับปรุงมาจากเครื่องบิน F-16 ที่เคยแข่งขันกับเครื่องบิน F-15 Strike Eagle ในโครงการ ETF ซึ่งมีจุดประสงค์เพื่อทดแทนเครื่องบิน F111 Aardvark ก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มกันที่เรื่องของการพัฒนากันก่อนนะคะตั้งแต่ต้นทศวรรษ 1980 เป็นต้นมากองทัพอากาศสหรัฐได้เริ่มให้ความสนใจเป็นพิเศษกับเทคโนโลยีการบินความเร็วเหนือเสียงซึ่งสามารถบินเร็วได้โดยไม่ต้องใช้ระบบ afterburner เหตุผลก็คือเมื่อเข้าสู่ทศวรรษ 1980 รูปแบบการต่อสู้แบบ dogfight ที่ใช้ปืนกลในการต่อสู้ระยะประชิดแทบจะหายไปในขณะที่เทคโนโลยีเรดาร์และขีปนาวุธประสิทธิภาพสูงระยะไกลได้พัฒนาขึ้นส่งผลให้ฝ่ายที่สามารถตรวจจับศัตรูได้ก่อนในระยะกลางถึงไกลมีโอกาสชนะการรบได้มากขึ้นด้วยเหตุนี้เครื่องบินรบที่สามารถบินได้ในระดับความสูงปานกลางถึงสูงและสามารถบินเข้าไปในน่านฟ้าของศัตรูได้ไกลพร้อมทั้งใช้ขีปนาวุธแบบยิงและลืม Fire and Forget ในการต่อสู้จึงกลายเป็นหัวใจสำคัญของยุทธวิธีการรบทางอากาศแบบใหม่ของกองทัพอากาศสหรัฐในยุทธวิธีแบบใหม่ของกองทัพอากาศสหรัฐนี้อาวุธที่มีความสำคัญมากที่สุดก็คือขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยกลาง AIM 120 แอมป์ลำซึ่งมีพิสัยการยิงมากกว่า 55 กิโลเมตรและด้วยเหตุนี้เองกองทัพอากาศสหรัฐจึงต้องการเครื่องบินรบแบบใหม่ที่เหมาะสมกับยุทธวิธีการรบแบบใหม่นี้ด้วยในสถานการณ์นี้ Harry Hilliker ที่ได้รับขนานนามว่าเป็นบิดาของ F-16 จากบริษัท General Dynamicsซึ่งได้เรียนรู้ความต้องการใหม่ของกระทรวงกลาโหมสหรัฐผ่านโครงการเครื่องบินรบน้ำหนักเบาไว้ก่อนหน้านี้มาแล้วทำให้เขาได้วางแผนโครงการเพื่อทดสอบเทคโนโลยีที่สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ระบบ Afterburner บนเครื่องบิน F-16 และเพิ่มรัศมีการลบซึ่งเป็นจุดอ่อนที่ถูกชี้ให้เห็นใน F-16 ด้วยภาพที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือเครื่องยนต์ของ F-16 ได้เห็นพื้นที่ว่างด้านหลังไหมครับพื้นที่ว่างนั้นก็คือส่วนของ Afterburner Afterburner เป็นเหมือนตัวเร่งกำลังเมื่อนักบินดันคันเร่งไปสุดมันจะเพิ่มแรงขับดันได้มากกว่า 30% เมื่อเทียบกับโหมดปกติมักใช้ในสถานการณ์ Dogfight สถานการณ์ฉุกเฉินและในช่วงขึ้นบินแต่ปัญหาของการใช้ระบบ Afterburner คือหากใช้บ่อยจะทำให้อายุการใช้งานของเครื่องยนต์สั้นลงและสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมากภาพที่เห็นอยู่คือการแสดงอัตราการใช้เชื้อเพลิงของเครื่องยนต์ F100 จากบริษัท Pratt & Whitney ที่ใช้ในเครื่องบิน F15 เมื่อคำนวณแล้วในโหมดปกติจะใช้เชื้อเพลิงประมาณ 2.7 กิโลกรัมต่อวินาทีแต่เมื่อใช้ระบบ Afterburner อัตราการใช้เชื้อเพลิงจะเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 12.4 กิโลกรัมต่อวินาทีซึ่งเพิ่มขึ้นประมาณ 4.5 เท่าตามการให้สัมภาษณ์ของนักบิน F-16 เผยว่าหากใช้ระบบ Afterburner อย่างต่อเนื่องเครื่องบิน F-16 จะสามารถบินได้เพียงประมาณ 10 นาทีเท่านั้นด้วยปริมาณเชื้อเพลิงที่บรรจุไว้ตามปกติHarry Hilliker ซึ่งได้เริ่มโครงการพัฒนาต้นแบบเครื่องบินรบใหม่โดยตั้งชื่อโครงการว่า SCAMP เพื่อทดสอบเทคโนโลยีการบินความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ระบบ Afterburner เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงและขยายรัศมีการรบทีนี้เรามาดูข้อมูลจำเพาะกันต่อนะคะลักษณะเด่นของ F-16XL คือปีกเดลต้าคู่แบบ Track Arrowปีกเดลต้าคู่เป็นวิธีที่พัฒนาขึ้นเพื่อแก้ไขข้อเสียของปีกเดลต้าแบบดั้งเดิมซึ่งแม้จะเหมาะสำหรับการบินความเร็วเหนือเสียงแต่กลับมีเสถียรภาพลดลงในการบินความเร็วต่ำวิธีนี้ได้ถูกนำมาใช้แล้วในเครื่องบินขับไล่ดังแคนของสวีเดน General Dynamics ได้ทำการวิจัยเองเป็นเวลา 2 ปีโดยใช้ F-16 รุ่นเดิมผลการวิจัยพบว่าปีกแบบ Track Arrow ไม่เพียงแต่ช่วยลดแรงต้านทานในการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงเท่านั้นแต่ยังเพิ่มเสถียรภาพและความคล่องตัวในการบินความเร็วต่ำกว่าเสียงอีกด้วยในขณะเดียวกันในช่วงที่กำลังดำเนินโครงการด้วยตนเองนั้นองค์การการบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐอเมริกาหรือ NASA ก็กำลังพัฒนาเครื่องบินที่สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงได้เช่นกันเมื่อ NASA ได้ยินข่าวว่า General Dynamics กำลังดำเนินการพัฒนาในลักษณะคล้ายกันจึงได้เสนอให้มีการทำการวิจัยร่วมกันในการพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่ที่ใช้ปีกแบบ Track Arrow กับเครื่องบินขับไล่ F-16 ส่งผลให้ NASA ได้ร่วมลงทุนในโครงการ SCAMP
หลังจากผ่านการทดสอบหลากหลายในสถานที่ของ NASA พวกเขาได้พัฒนาโมเดล 400 ซึ่งเป็นการนำปีก Delta แบบค่ะมาประยุกต์ใช้กับ F-16 โมเดล 400 ได้ถูกเสนอภายใต้ชื่อ F-16XL ในโครงการเครื่องบินขับไล่ยุทธวิธีรุ่นต่อไป ETF ของกองทัพอากาศสหรัฐซึ่งมีจุดประสงค์เพื่อทดแทน F111 Aardvark ปีกของ F-16XL ใช้วัสดุคอมโพสิตคาร์บอนทำให้แม้ว่าปีกจะมีขนาดใหญ่ขึ้นเมื่อเทียบกับ F-16 แต่น้ำหนักของปีกกลับลดลงถึง 270 กรัม พื้นที่ที่ปีกเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 2 เท่าเมื่อเทียบกับ F-16 ส่งผลให้เสถียรภาพเพิ่มขึ้นอย่างมากในความเร็วต่ำ ความยาวของรันเวย์ที่จำเป็นสำหรับการขึ้นบินลดลงประมาณ 30%เมื่อเทียบกับ F-16 ความจุเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้น 82%และจุดแขวนอาวุธฮาร์ดพอยต์เพิ่มขึ้นเป็น 27 จุดทำให้สามารถติดตั้งอาวุธได้มากกว่า F-16 ถึง 2 เท่า ส่งผลให้สมรรถนะของเครื่องบินขับไล่เพิ่มขึ้นอย่างมาก จุดแขวนอาวุธฮาร์ดพอยต์ของ F-16XL ประกอบด้วย 16 จุดใต้ปีกหลัก 4 จุดใต้ลำตัวสำหรับติดตั้งขีปนาวุธ AIM-120 แอมลำ 1 จุดใต้ลำตัว 2 จุดที่ปลายปีก 2 จุดสำหรับอาวุธหนัก 2 จุดสำหรับติดตั้งอุปกรณ์แลนเทียนรวมทั้งหมด 27 จุดF-16XL มีความเร็วมากกว่า F-16A ประมาณ 166 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และแม้ว่าจะบรรทุกอาวุธได้มากกว่า F-16 รุ่นเดิมถึง 2 เท่า แต่ระยะการปฏิบัติการกลับเพิ่มมากขึ้น 40% นอกจากนี้ในขณะที่ความเร็วสูงสุดของ F-16 รุ่นเดิมเมื่อบรรทุกอาวุธอยู่ที่เพียง 0.9 มาแต่ F-16XL สามารถบินด้วยความเร็ว 1.6 มาแม้ว่าจะบรรทุกอาวุธอยู่ทำให้สามารถทิ้งอาวุธโจมตีภาคพื้นดินได้ในขณะบินความเร็วเหนือเสียงอย่างไรก็ตามการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงซึ่งเป็นเป้าหมายดั้งเดิมนั้นไม่เคยประสบความสำเร็จในระหว่างโครงการ ETF ที่แข่งขันกับ F-15 Strike Eagle เลยการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงสำเร็จหลังจากที่โครงการได้สิ้นสุดลงแล้วสำหรับการแข่งขันกับ F-15E และผลลัพธ์ก็คือในที่สุด F-16XL ก็พ่ายแพ้ให้กับการแข่งขันกับ F-15 Strike Eagle หากว่า F-16XL ได้รับเรื่องในโครงการ ETF บางทีในปัจจุบันเราอาจจะได้เห็นเครื่องบินขับไล่ F-16 ที่มีปีกแบบ Delta ก็เป็นได้หลังจากที่ F-16XL แพ้การแข่งขันกับ F-15 Strike Eagle จอห์น จี วิลเลียมวิศวกรหัวหน้าโครงการพัฒนา F-16XL ได้กล่าวไว้ว่าไม่ใช่ว่า F-15 เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ไม่ดีแต่ F-16XL ที่เราเสนอไปนั้นเหนือกว่าสิ่งที่ F-15 เสนอในทุกด้านและการที่เลือก F-15 Strike Eagle นั้นเป็นการตัดสินใจทางการเมืองแม้ว่า F-16XL จะเป็นเครื่องบินเครื่องยนต์เดี่ยวแต่การออกแบบปีกที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้มีแรงยกสูงรวมถึงพิสัยบินความสามารถในการบรรทุกอาวุธและความสามารถในการบินที่ระดับต่ำไม่ด้อยไปกว่า F-15 เลยอย่างไรก็ตามในขณะที่ F-15 และ F-15 Strike Eagle มีโครงสร้างโดยรวมไม่แตกต่างกันมากนักแต่ F-16XL มีโครงสร้างและรูปร่างที่แตกต่างจาก F-16 รุ่นเดิมอย่างสิ้นเชิงซึ่งก่อให้เกิดความเสี่ยงในการใช้งานนอกจากนี้ข้อเสียของการมีเครื่องยนต์เดี่ยวก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญด้วยเหตุนี้กองทัพอากาศสหรัฐจึงเลือก F-15E ซึ่งมีโครงสร้างแบบเครื่องยนต์คู่ที่มีเสถียรภาพมากกว่าแม้ว่าจะมีราคาแพงกว่าก็ตามหลังจากที่ General Dynamics ยกเลิกการพัฒนา F-16XL เพิ่มเติมในปี 1988 NASA ได้นำเครื่องบินนี้มาใช้เพื่อทดสอบเทคโนโลยีสำหรับเครื่องบินพาณิชย์ความเร็วสูงโดยใช้เครื่องยนต์รุ่นใหม่ F110 GE129 จาก GE ผลปรากฏว่าที่ระดับความสูง 20,000 ฟุตเครื่องบินสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงได้โดยไม่คาดคิดและบินด้วยความเร็ว 1.1 มach ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จในการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงแม้จะมีความเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับความสามารถในการบินความเร็วเหนือเสียงแต่เหตุการณ์นี้ทำให้ F-16XL ถูกจัดอยู่ในกลุ่มเครื่องบินขับไล่ที่สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงได้ต่อมาในปี 2009 มีการตัดสินใจปลดประจำการอย่างถาวรสำหรับ F-16XL จึงถูกเก็บไว้ในโรงเก็บภายในฐานทัพอากาศเอ็ดเวิร์ดของกองทัพอากาศสหรัฐตลอดกาลและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ F-16XL ถ้าท่านผู้ชมชอบอย่าลืมกดติดตามนะคะและกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆและอยากให้ทางช่องทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่องทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์ขอบคุณมากๆนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ